4 with 24 Podcast ฟังแก้เหงาได้ความรู้นิดหน่อยเหมือนเป็นเพื่อนคุยอีกคนกับดีเจน้องกุ๊กกุ๊กค่ะไก่ไปเจองานศิลปะ2ชิ้นนี้จากหนังสือเล่มนี้ค่ะตรงฟุตโนตเขาเขียนว่ามาเชลพูธนะคะนักประพันธ์และนักวิพากษ์วรรณกรรมชาวฝรั่งเศสทศวรรษที่20เขาบอกว่ามันมีชายหนุ่มอยู่คนนึงไปดูงานศิลปะทุกวันเลยแล้วก็ไปดูงานศิลปะที่เป็นคฤหาสน์นะคะแล้วก็ด้วยความอิจฉาในใจก็บอกว่าแต่คิดว่าเมื่อไหร่เราจะมีคฤหาสน์แบบนี้บ้างอะไรเงี้ยด้วยความอิจฉาริษยาแล้วก็ความน้อยเนื้อต่ำใจในตัวเองนะคะโพสก็เลยบอกกับชายหนุ่มคนนั้นว่าบอกไอ้หนุ่มไปดูงานชาแดงบ้างสิอย่ามัวแต่มาดูงานคฤหาสน์เนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยงานชาแดงเนี่ยเหมือนทำให้เราได้กลับมาชื่นชมในสิ่งที่เรามีนะคะเหมือนแบบเวลาเราเข้าไปในห้องครัวอย่างเงี้ยแล้วก็บอกกับตัวเองว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยมันช่างยิ่งใหญ่จังเลยงานชาแดงเนี่ยจะเป็นภาพวาดแนวหุ่นนิ่งนะคะแล้วเป็นของใช้ภายในบ้านทั้งนั้นเลยที่น่าตื่นเต้นมากคือไก่ไปเจอภาพนี้มาผลงานชิ้นนี้นะคะชื่อว่าดิเลหรือว่าถ้าจำไม่ได้เพื่อนๆก็เขียนไปเลยนะคะว่าดิเลแมวปลากระเบนไก่เขียนอย่างนี้จริงๆนะเนี่ยคือชอบภาพนี้มากชอบมีแมวไงเพื่อนๆมันน่ารักดีแต่ว่ามันเป็นภาพที่มันเป็นดูแบบว่าคอนทราสต์มากเลยนะคะก็คือเป็นปลากระเบนที่แบบมันน่ากลัวใช่ไหมเหมือนไส้แบบเละๆแบบเนี้ยแล้วก็แมวกำลังขู่อยู่แมวก็ขู่อยู่ว่าแบบแต่มันขู่ลงไปที่หอยเพื่อนๆสังเกตแมวขู่ไปที่หอยนะคะนักวิจารณ์หลายท่านนะคะเขาก็โยงไปถึงเรื่องของเพศของสตรีเนาะแบบว่าเขาก็วิจารณ์ว่าปลากระเบนมันเหมือนของแบบผู้หญิงเลยอะไรเงี้ยพูสเองนะคะก็ได้วิจารณ์ภาพนี้ไว้เหมือนกันค่ะเพื่อนๆถ้านักวิจารณ์ยุคก่อนเนี่ยมองว่าภาพนี้มันน่ารังเกียจสะอิดสะเอียนแต่พูสกลับมองว่าความสวยงามและความธรรมดาของภาพนี้เหมือนโถงทางเดินของมหาวิหารอันกว้างใหญ่อันศักดิ์สิทธิ์ภาพดิเลย์นะคะถูกเปรียบเทียบกับภาพวาดจากศิลปินทศวรรษที่17นะคะศิลปินชาวดัชชื่อภาพลูกวัวที่ถูกฆ่าคือคนนี้ตายไป30ปีชาแดงเพิ่งเกิดนะคะงานเนี้ยเขาวาดไปตั้งแต่ปี1655นะคะแล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเงินมีนักวิจารณ์บางท่านบอกว่าภาพเนี้ยถูกโยงเข้ากับเรื่องนิทานของศาสนาคริสต์นะคะชื่อเรื่องลูกชายผู้หลงผิดคือบ้านเนี้ยมีลูกชายอยู่2คนไอ้ลูกคนเล็กเนี่ยนิสัยไม่ดีมันทำไมมันไปขอเงินพ่อมันไปขอมรดกพ่อมันก่อนทีนี้ปุ๊บไปขอมรดกพ่อเอาไปดิ แล้วมันก็หนีออกจากบ้านไปเพื่อนๆหนีออกจากบ้านคิดว่าชีวิตกูจะคงมีอิสระและงานการกูไม่ต้องทำเป็นสาวเลเทมามันใช้ชีวิตแบบเต็มที่เลยจนเงินมันหมดพอเงินมันหมดนี้มันก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วมันก็แบบว่าเงินหมดว่ะต้องไปเลี้ยงหมูเนี่ยชีวิตเราจากเป็นลูกคนรวยอยู่ดีต้องมาเลี้ยงหมูเพื่อนๆเสร็จปุ๊บหันไปหาแบบคนใช้ไปเจอคนใช้บ้านตัวเองไปเจอคนใช้บ้านตัวเองรวยกว่าเราเว้ยคนใช้บ้านตัวเองรวยกว่าเราเพื่อนถึงจังหวะนั้นนะเป็นเพื่อนรู้สึกยังไง ตายแล้วคนใช้บ้านกูรวยกว่ากูเฉยเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังไงก็เลยรีบกลับไปหาพ่อตัวเองเลยตึง หลังจากหนีออกจากบ้านมาตกระกำลำบากเพราะว่าใช้เงินหมดเห็นคนใช้ปุ๊บกลับไปหาพ่อบอกพ่อผมมาใช้เงินหมดแล้วชีวิตยากลำบากมากเลยอะไรอย่างเงี้ยและนางก็คือเมื่อก่อนงานการไม่ทำรีบกลับมาของทำงานพ่อใหญ่เลยพ่อบอกว่าได้เลยลูกกลับมาทำงานกับพ่อแล้วกันเงินหมดก็ไม่เป็นไรกลับมาทำงานกับพ่อนะทีนี้ลูกชายคนโตก็รู้สึกแย่มากเลยแบบนี่บ้าหรือเปล่าฮะขดหนังแข็งเลยไอ้ลูกคนเล็กมาถึงปุ๊บมาของานทำกลับมาเฉยเลยแล้วเอาเงินมรดกไปด้วยก็โมโหมากแต่ว่าพ่อบอกว่าไม่ว่าลูกจะเป็นยังไงมาขอแค่สำนึกผิดกลับมาพ่อก็ยินดีที่จะให้อภัยอะไรเงี้ยนักวิจารณ์เขาบอกว่ามันเกี่ยวข้องกับรูปบัวรูปนี้นะมันเหมือนกับว่าอะไรคะเพื่อนๆจริงๆแล้ว2รูปนี้มันเกี่ยวข้องกันนิดนึงคือสังเกตเนาะก็คือมันจะเป็นภาพที่ว่าของเหลือมันเป็นภาพที่2ภาพเนี้ยที่มันเหมือนกันเลยก็คือปลากระเบนที่มันกินเหลือเนาะกับภาพวัวที่ว่ากินเหลือเนาะ
เหมือนเวลาคนเรามีเงินเพื่อนๆเราไม่ได้ใส่ใจเราไม่ได้สนใจเราคิดว่าเราจะทำอะไรก็ได้เราจะกินเท่าไหร่ก็ได้อะทั้งที่ว่ามีปลากระเบนอยู่ข้างๆแท้ๆอะแต่ก็แบบรู้สึกแบบโกรธมากเลยว่าเฮ้ยมันมีกินแต่แค่หอยอะกระเบนมันก็กินไม่ได้แล้วมันเน่าแล้วเหมือนกันวัวก็เหมือนกันมันเน่าแล้วอะเราจะไปกินได้ยังไงมันเหมือนเวลาที่เรามีเงินแล้วเราไม่ได้แบบเราไม่รู้สึกคุณค่าของเงินที่เรามีอะเพราะงั้นสิ่งสำคัญแล้วว่าจริงๆแล้วมันทำให้เรากลับมาไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงขอให้เรามีสติกับการใช้เงินนะคะเพื่อนๆจริงๆแล้วไก่ก็ตกใจมากๆเลยนะคะว่าไก่ได้รู้จักงานศิลปะ2ชิ้นนี้จากหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนึงอ่ะทุกเล่มนะมันมีคุณค่ามากเนาะบางทีหนังสือเป็น100 หน้าเราอาจได้ปรัชญาชีวิตดีๆจากแค่บรรทัดเดียวเท่านั้นอย่างเล่มเนี้ยไก่ได้มาจากหน้า52นะคะตรงฟุตโนตอะสิ่งสำคัญนะคะเวลาที่เราอ่านหนังสือเสร็จเนี่ยมันไม่ใช่ว่ามันก็คืออ่านแล้วก็คือจบไปอย่างเช่นเราดูศิลปะแล้วเราก็ลืมแล้วเพื่อนๆเชื่อไหมมาพูดวันนี้เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลืมแล้วพรุ่งนี้เพื่อนๆก็ลืมแล้วเรื่องนี้แต่สิ่งสำคัญนะมันคือการที่เราได้จดเข้าไปในระบบเบื้องหลังชีวิตของเราค่ะนะคะจดกระดาษเดี๋ยวเพื่อนๆขยำทิ้งพรุ่งนี้หายไปแล้วค่ะเพื่อนๆจดในระบบหลังบ้านของเพื่อนๆนะคะก็คือ task do it now beyond get the wing small win every day นะคะสมมติเพื่อนๆอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะโชว์เพื่อนๆได้อะไรจากหนังสือเล่มนี้คะเพื่อนๆใส่ไปในดัตต้าเบสของเพื่อนๆเลยค่ะสำหรับไก่ก็ใส่งานศิลปะ2ชิ้นนี้ไว้เหมือนกันค่ะสุดท้ายแล้วขมวดจากหนังสือเล่มนี้นะคะคือการที่เรารู้ความต้องการของชีวิตของตัวเองในทุกจังหวะชีวิตอะมันคือความมั่งคั่งอย่างหนึ่งนะคะไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเพื่อนๆเนี่ยแต่ถ้าเรารู้แล้วเราเตรียมพร้อมกับทุกจังหวะชีวิตของเราอะเพื่อนๆก็จะกลายเป็นคนที่มีความมั่งคั่งในชีวิตค่ะหวังว่าจะได้อะไรดีๆจากพอดแคสต์อันนี้แล้วก็หนังสือเล่มนี้นะคะและไว้เจอกันโอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะไว้เจอกันในวันที่อัดค่ะ แล้วอัดอะไรเพิ่มอีกไหม